ฉันชื่อว่าเค้กค่ะเรื่องของฉันเกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อนมันเริ่มจากปีที่แล้วฉันเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยแต่ยังหางานทำไม่ได้พ่อกับแม่เปิดร้านอาหารตามสั่งเอาจริงๆฉันไม่ชอบทำกับข้าวเลยถึงแม้จะทำเป็นก็เหอะและฉันเองก็ไม่อยากจะอยู่บ้านอยากออกไปหาประสบการณ์อื่นๆดูบ้างฉันจึงไปสมัครทำงานเป็นแคชเชียร์ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ช่วงเทศกาลคนจะมาช้อปปิ้งเยอะมากเป็นพิเศษเพราะที่ห้างต่างก็มีโปรโมชั่นออกมาเพื่อเรียกยอดขายให้กับนักช็อปผู้ที่ชื่นชอบการลดแลกแจกแถมวันนี้เป็นวันที่ 20 ธันวาคม 2019 ก่อนวันคริสต์มาส 4 วันฉันและพี่สาวก็มาทำงานกันปกติพี่สาวฉันเธอเป็นคนชอบแต่งหน้าแต่งตัวและชอบปาร์ตี้เธอมีงานประจำเป็นไกด์นำเที่ยวและรับจ็อบเป็น MC บ้างเป็นครั้งคราววันนี้นางก็มาเป็น MC เชียร์ขายเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งในห้างเดียวกันนี่แหละคนคึกคักมากเป็นพิเศษมีลูกค้าแทบจะทุกบูธเลยเพราะใกล้วันหยุดต่างคนก็มาหาซื้อของขวัญเครื่องดื่มอาหารสดเพื่อไปฉลองกันในวันแห่งครอบครัววันหนึ่งของโลกถึงแม้ตัวฉันเองจะไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์แต่ก็ให้ความสำคัญกับวันนี้ไม่น้อยไปกว่าวันสำคัญของประเพณีไทยวันอื่นๆเลยฉันชวนพี่สาวและพ่อแม่ไปกินซุกี้ด้วยกันเพราะฉันได้คูปองส่วนลด 30% จากร้านซุกี้ MK มาทุกคนตกลงวันนี้เราเลิกงานกันเกือบจะเที่ยงคืนเลยพี่สาวแสนสวยของฉันในชุดเดรสสั้นแต่งหน้าเข้มเดินเข้ามาหาฉันและขยันขยอให้ไปเที่ยวเป็นเพื่อนเธอเพราะวันนี้เธอให้เหตุผลว่าวันนี้เธอแต่งหน้าแต่งตัวมาแล้วและไม่อยากเปลืองเครื่องสำอางแหมข้ออ้างของนางนี่ฟังขึ้นเหลือเกินถึงแม้ฉันจะเหนื่อยจากการยืนที่ยาวนานแต่ก็ปฏิเสธคำขอของพี่สาวไม่ได้เราไปที่ผับแห่งหนึ่งที่นับว่าจัดจ้านในย่านนี้ของเมืองเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ร้านนี้จะแบ่งออกเป็น2 โซนด้านนอกจะเป็นดนตรีสดจะเหมาะกับแฮงเอาท์ชนแก้วสบายๆโซนด้านในก็จะเอาใจขาแดนซ์มีทั้งดนตรีสดและดีเจเปิดแผ่นมันๆเต้นกันขาหลุดเลยทีเดียวพวกเรามากัน2 คนพี่น้องพี่สาวฉันเลือกเข้าไปด้านในพอได้โต๊ะก็เต้นเฉิดฉายเรียกแขกตามสไตล์สาวมั่นพี่สาวฉันชื่อเคทค่ะเธอเป็นสาวเก่งและแกร่งแต่อาภัพเรื่องความรักคบกับใครได้ไม่นานเพราะเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองแต่เนื้อแท้แล้วกลับเป็นคนอ่อนไหวทุ่มเทให้กับความรักมากเวลาอกหักก็จะฟูมฟายจะเป็นจะตายซะให้ได้แต่ไม่นานนางก็มูฟออนได้แบบเฉิดๆและแน่นอนว่าสาวสวยก็ย่อมมีคนมาจีบมีหนุ่มๆถือแก้วมาชนไม่ว่างเว้นเลยตัวฉันเองก็มีคนมาคุยนะเขาคนนั้นรูปร่างสมส่วนสูงน่าจะสักประมาณ180ได้หน้าตาคมเข้มไว้หนวดเป็นรายๆพองามรอยยิ้มของเขาดูเป็นมิตรมากเสื้อผ้าเรียบร้อยและที่สำคัญนะใส่น้ำหอมของคริสเตียนดิออนฉันมั่นใจมากเพราะว่าฉันชอบน้ำหอมผู้ชายกลิ่นนี้สุดๆมันเหมาะกับเขาเอามากๆเลยเขาเป็นผู้ชายที่มีลุคแบดบอยนิดๆเซ็กซี่ขี้เล่นหน่อยๆน่าค้นหาตามแบบฉบับพรีเซนเตอร์อย่างจอห์นนี่เดฟเลยฉันยอมรับว่าหลงเสน่ห์เขาอย่างจังเขาบอกฉันว่าเขาชื่อธันวาเขาให้ฉันเรียกเขาว่าทันโอ้ยน่ารักสุดๆไปเลยแต่ก็มีบางอย่างที่ฉันสังเกตเห็นว่าเขามักจะปลายตาไปมองเคทอยู่บ่อยๆจนฉันแอบคิดไม่ได้ว่าเขาเข้าทางฉันเพราะสนใจเคทแต่เพราะเคทมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่รายล้อมเลยมาแก้เก้อที่ฉันละมั้งเคทดูเหมือนคุยถูกคอกับหนุ่มมาดพนักงานแบงค์คนหนึ่งเธอคุยจ้อไม่หยุดแถมชงเหล้าให้เขาอีกต่างหากหนุ่มหน้ามนคนนั้นดูจะคออ่อนซะด้วยซ้ำเขามักจะโบกไม้โบกมือให้กับเคทว่าไม่ไหวทุกครั้งที่เคทขยันขยอให้ดื่มแก้วแล้วแก้วเล่าดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรท่านไม่ค่อยพูดแต่ยืนโยกเบาๆอยู่ใกล้ๆฉันไม่ได้ให้ความสนใจสาวโต๊ะอื่นถึงแม้ว่าจะมีสาวมาชนแก้วอยู่บ่อยๆเขาก็หันไปชนบ้างยิ้มให้บ้างรับพองามแล้วก็กลับมายิ้มให้ฉันเหมือนจะบอกว่าผมไม่ได้สนใจอะไรเขาเลยฉันถามเขาว่ามาที่นี่บ่อยไหมเขาตอบว่าไม่บ่อยแต่วันนี้มาเพราะเป็นวันเกิดของเพื่อนในกลุ่มฉันก็เลยถามต่อไปว่าแล้วทำไมถึงไม่อยู่กับกลุ่มเพื่อนๆเขาตอบว่าเพื่อนๆมีแฟนกันหมดแล้วเขารู้สึกโดดเดี่ยวเลยออกมาเห็นฉันยืนอยู่คนเดียวเลยเข้ามาคุยด้วยเผื่อฉันอยากจะมีเพื่อนฉันหัวเราะในความโดดเดี่ยวของเราทั้งคู่เคทตกลงจะไปต่อกับหนุ่มหน้ามนคนนั้นแน่ละฉันพยายามห้ามเธอแต่เธอยืนยันว่าไม่ต้องเป็นห่วงเธอควรจะห่วงผู้ชายที่เมาจนเคทต้องประคองคนนั้นมากกว่าฉันได้แต่ถอนหายใจแล้วยืนดูเธอขับรถออกไปก่อนแยกย้ายกันคืนนี้เรา2 คนจึงแลกเบอร์กันฉันกับธันวาคุยกันทางไลน์เป็นประจำและคริสต์มาสปีนั้นหลังจากฉันกินข้าวกับครอบครัวเราก็นัดกันไปดูหนังโต้รุ่งที่ห้องเขาแรกๆมันก็รู้สึกตื่นเต้นดีแต่ต่อมา
ก็รู้สึกไม่ค่อยดีซะแล้วเขาเริ่มแทะโลมฉันทั้งที่เราเพิ่งจะรู้จักกันแค่ไม่กี่วันฉันดูหนังกับเขาได้แค่เรื่องเดียวแล้วก็กลับออกมาด้วยความไม่สบอารมณ์นักเขาส่งข้อความมาขอโทษและขอให้เป็นมากกว่าเพื่อนกับฉันแต่ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับฉันแล้วฉันเลยปฏิเสธเขาไปฉันไม่ค่อยได้คุยกับเขาหลังจากนั้นอยู่หลายเดือนแต่เขาก็ยังส่งข้อความมาหาฉันอยู่ฉันตอบบ้างไม่ตอบบ้างเพราะฉันรู้สึกไม่ประทับใจอะไรในตัวเขาแล้วอยู่มาวันหนึ่งพี่สาวฉันบอกกับพ่อแม่ว่าเธอมีแฟนแล้วเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ให้เช่าและตกลงว่าจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันพ่อกับแม่ไม่ค่อยจะพอใจนักและเคทเองก็ไม่เคยพาแฟนมาแนะนำเลยแต่เคทก็ไม่ฟังดึงดันยังไงก็จะย้ายเขาเข้ามาให้ได้อยู่มาวันหนึ่งเคทโทรมาหาแม่แล้วเล่าให้แม่ฟังว่าโดนแฟนทำร้ายโยนทั้งเก้าอี้แจกันเตารีดใส่เธอจนตาเขียวช้ำและไปทำงานไม่ได้หลายต่อหลายครั้งที่เคทโทรมาร้องไห้กับฉันจนฉันเองก็ทนไม่ไหววันหยุดสัปดาห์หนึ่งฉันจึงไปหาพี่สาวฉันที่บ้านของเธอเมื่อมีคนมาเปิดประตูฉันก็ต้องตกใจเมื่อคนที่เปิดประตูนั้นคือธันวาเขาเป็นแฟนของเคทพี่สาวฉันถามเขาว่าเคทอยู่ไหนเขาตอบว่าเคทอาบน้ำอยู่ฉันจึงผลักเขาออกจากทางแล้วร้องเรียกเธอพร้อมเดินขึ้นชั้น2เคทเปิดประตูห้องออกมาอย่างช้าๆฉันผลักประตูเข้าไปสภาพใบหน้าของเคทเขียวช้ำหัวโนตาเขียวปากแตกลำคอมีรอยเขียวจ้ำแขนขามีรอยฟกช้ำเหมือนโดนชกต่อยฉันสุดจะทนจึงลงไปอาละวาดด่าทอและถามเขาว่าเขาทำแบบนี้กับเคททำไมธันวาตอบกลับมาแบบหน้าตาเฉยว่าพี่สาวเธอน่ะมันแรดชอบยั่วผู้ชายไปทั่วฉันโมโหมากจะเข้าไปต่อยหน้ามันสักหมัดแต่พี่สาวฉันก็ลงมาดึงตัวฉันเอาไว้แล้วธันวาก็ยิ้มเยาะแล้วก็เดินออกจากบ้านไปเฉยๆฉันเรียกพ่อกับแม่มาที่บ้านพี่สาวแล้วบอกให้เธอเลิกกับเขาเคทรับปากว่าจะเลิกกับธันวาแต่อีกไม่กี่วันฉันก็เห็นเขาที่ห้างเดินยิ้มเข้ามาทักทายฉันพร้อมกับเคทเธอยังไม่เลิกกับเขาเธอให้เหตุผลว่าเธอรักเขาและเขาก็รักเธอมากที่เขาทำแบบนั้นเพราะหึงหวงและรักเธอเช่นกันฉันบอกเคทว่าถึงเธอจะรักเขามากแค่ไหนแต่เธออยู่กับเขาไม่ได้ความรักไม่ได้ทำร้ายกันแบบนี้แต่เคทก็บอกว่ามันเรื่องของเธอ 2-3 เดือนมานี้ฉันมักจะได้ยินข่าวจากแม่อยู่บ่อยๆว่าเคทและธันวาทะเลาะกันแทบทุกวันเคทไปทำงานไม่ได้เพราะธันวาไปอาละวาดจนไม่มีใครกล้าจ้างเธอไปเป็นไกด์นำเที่ยวให้ยิ่งเธอไปทำงานไม่ได้เธอก็เครียดก็อย่างว่าเคทเป็นคนสวยและชอบแต่งตัวชอบปาร์ตี้การอยู่แต่บ้านทำให้เธอเบื่อยิ่งเบื่อก็จะยิ่งทะเลาะกันและทุกครั้งที่ทะเลาะกันพวกเขาก็จะตีกันบางครั้งก็เลือดตกยางออกกันเลยทีเดียวและพ่อแม่ฉันก็สุดจะทนแล้วครั้งนี้ต้องยื่นคำขาดกับธันวาให้เขาย้ายออกจากบ้านของเคทไปซะแต่ธันวาก็ทำท่าจะไม่ยอมพวกเขาแจ้งตำรวจมาจับธันวาไปเขาโกรธมากตะโกนใส่หน้าพ่อแม่ฉันว่าได้มันจบไม่สวยแน่มึงจำคำกูไว้เลยก็เหมือนทุกอย่างจะดีขึ้นเมื่อเราได้ยินว่าธันวาย้ายออกจากบ้านของเคทแล้วแต่ผ่านไปไม่นานเคทก็โทรมาบอกแม่อีกว่าเขา2 คนจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกธันวาสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวและจะไม่ทำร้ายเคทอีกแต่ก็ยังว่าแหละเนาะคนมันรักครอบครัวก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของเคทอีกครั้งในเดือนต่อมาฉันสัมภาษณ์งานที่บริษัทส่งออกผ้าไหมได้เลยลาออกจากห้างกะจะอยู่ว่างๆสัก 2-3 อาทิตย์ฉันโทรไปอวดพี่สาวเราตกลงกันว่าคริสต์มาสปีนี้จะกินข้าวนอกบ้านด้วยกันเหมือนเดิมอีกเสียงของเธอฟังดูร่าเริงและไม่มีปัญหากับธันวาอีกแล้วเช้าวันนี้ฉันไปเดินห้างอยากได้ชุดทำงานและรองเท้าเอาไว้ใส่ขณะที่เดินเล่นอยู่นั้นฉันเห็นธันวาถือถุงใส่ของอยู่ในมือ 2-3 ใบเขาเดินอาดตรงมาที่ฉันพยายามจะเลี่ยงเขาแต่เขาก็ขวางเอาไว้ฉันมองหน้าเขาอย่างไม่สบอารมณ์แต่ก็ต้องข่มใจไว้เพราะเขาคือพี่เขยของฉันถามเขาไปว่าเคทล่ะเขาตอบมาว่าเคทไปเดินดูเสื้อผ้าฉันพยายามถามเขาว่าพี่สาวฉันอยู่ร้านไหนแต่เขาก็บ่ายเบี่ยงบอกไม่รู้บ้างและหาว่าฉันเป็นก้างขวางคอบ้างฉันละเกียจหมอนี่ชะมัดฉันเดินออกจากเขาและพยายามโทรหาพี่สาวแต่ไม่มีใครรับฉันโทรไปอีกครั้งพี่สาวฉันรับสายฉันถามเธอว่าทุกอย่างโอเคดีไหมเธอตอบกลับมาว่าโอเคแค่คำเดียวฉันขี้เกียจจะซักเลยบอกไปว่าวันหยุดคริสต์มาสเจอกันนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้คุยกับเธอตลอด 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาฉันไม่ได้โทรหาพี่สาวของฉันเลยแม่ฉันป่วยพ่อเฝ้าดูแลอยู่ที่บ้านส่วนฉันก็มาขายของที่ร้านแทนพ่อกับแม่ยุ่งมากๆพอรู้ตัวอีกทีพรุ่งนี้ก็วันคริสต์มาสแล้วฉันเก็บร้านเสร็จเกือบ 20:00 เลยโทรหาพี่สาวฉันโทรเป็นรอบแรกธันวารับสาย
แล้วบอกว่าเคทอาบน้ำอยู่ฉันบอกว่าจะโทรกลับไปอีกครั้งอีก30 นาทีต่อมาฉันโทรกลับไปอีกครั้งธันวาบอกมาว่าเคทหลับไปแล้วและพยายามชวนฉันคุยบอกว่าอยากทำอะไรกับฉันเหมือนคืนคริสต์มาสปีกลายฉันพยายามข่มอารมณ์แล้วถามเขาว่าช่วงนี้เคทกับเขาเป็นยังไงกันบ้างมีทะเลาะอะไรกันอีกหรือเปล่าเขาตอบฉันมาว่าเราต่างคนต่างมีปัญหาเรื่องความเชื่อใจซึ่งกันและกันเราพยายามปรับตัวเข้าหากันทันพยายามปรับตัวอย่างที่สุดแล้วนะเคทจนสุดท้ายเมื่อรู้ตัวอีกทีเคทเขาก็ไม่อยากปรับอะไรอีกแล้วมันคงถึงจุดที่จะต้องจบความสัมพันธ์ของเราจริงๆแล้วล่ะฉันรู้สึกเย็นวาบที่สันหลังสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้แต่ธันวาย้ำว่าเคทหลับไปแล้วฉันจึงวางสายเย็นวันคริสต์มาสวันนี้ฉันสั่งชาบูมาทานที่บ้านรอเคทจนถึง2 ทุ่มก็ยังไม่มาถ้าเคทจะผิดนัดหรือมาสายเขาก็ต้องโทรมาบอกก่อนเสมอฉันจึงโทรหาเคทแต่ก็ไม่มีใครรับสายเลยฉันจึงตัดสินใจชวนพ่อไปหาเคทที่บ้านเมื่อเราไปถึงที่บ้านของเคทภายในบ้านเปิดไฟหมุนสีเหลืองลอยไปลอยมาภายในบ้านแต่ในบ้านเงียบมากฉันเคาะประตูธันวามาเปิดประตูแล้วยิ้มให้ฉันเขาทักทายเสียงราบเรียบว่ามาหาเคทเหรอฉันถามว่าเคทอยู่ที่ไหนเขาตอบฉันว่าเคทนอนอยู่ข้างบนพอฉันก้าวเข้าไปในบ้านฉันก็ได้กลิ่นสาบอะไรบางอย่างในห้องนั้นคล้ายหนูตายแต่แรงกว่าฉันไม่อยากจะคิดเลยว่านี่มันกลิ่นอะไรฉันมองหน้าธันวาอย่างหาคำตอบเขายังคงยืนยิ้มให้ฉันไม่พูดอะไรฉันหันไปทางพ่อแล้วบอกให้พ่อโทรแจ้งตำรวจฉันวิ่งกล้าวกระโดดขึ้นไปบนห้องของเคทคุณพระช่วยทันทีที่เปิดประตูห้องกลิ่นสาบซากศพโชยมาเตะจมูกเขาอย่างจังฉันผละออกจากห้องนั้นหันหน้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วพยายามกลั้นใจเดินเข้าไปในห้องนั้นอีกทีเคทนอนจมกองเลือดที่เหือดแห้งใบหน้าแห้งคล้ำจนเห็นกระดูกโหนกแก้มเนื้อเยื่อเริ่มสลายตัวแล้วเคทน่าจะตายมาหลายวันแล้วฉันถอยออกมาจากห้องนั้นนั่งลงร้องไห้กับภาพตรงหน้าตำรวจ2 นายมาถึงพ่อบอกว่าธันวาฆ่าเคทตายตำรวจนายหนึ่งวิ่งมาดูศพอีกนายใส่กุญแจมือธันวาเคทตายได้2 อาทิตย์แล้วคงไม่กี่วันหลังจากที่ท่านได้โทรหาเคทเป็นครั้งสุดท้ายธันวาฆ่าเคทด้วยการปาดคอเธอเขาให้การว่าเคทอยากจะเลิกกับเขาและเขาจับได้ว่าเคทไปเที่ยวกับผู้ชายคนอื่นจึงเกิดบันดาลโทสะด้วยความหึงหวงจึงพลั้งมือฆ่าเธอแต่เขาก็ไม่ได้สำนึกเสียใจยังคงใช้ชีวิตปกติเช้าไปทำงานเย็นกลับบ้านเขากลับมานอนที่บ้านทุกวันและยังโกหกทางครอบครัวของเราว่าเคทยังปกติและสบายดีไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือความรักที่เคทพยายามไขว่คว้ามาตลอดควันพวยพุ่งออกจากปล่องไฟของเมนวัดในวันเผาศพเคทมันคงสะท้อนให้เรารู้ว่าความรักในความสัมพันธ์ที่เลวร้ายเราต้องยอมรับความจริงถ้าคุณกำลังถูกทำร้ายคุณต้องถอยออกมาและเดินจากไปปกป้องตัวเองก่อนที่มันจะสายเกินไปลาก่อน